ยางมณฑลฐานบก33และขอเคารพคณะกรรมการหันหน้าเงียบยกปกอึ๊บกับผมร้อยเอกเกียรติศักดิ์ผู้ข้ามอุทยานมณฑลฐานบกที่33ได้นำกำลังพลมาเข้ารับการตรวจสอบการฝึกการเพลงในสถานีที่2วงโยธาวิทย์สนามมีจำนวนชาย18นายหญิง2นายรวม20นายครับเมื่อลงไปจับวงการนะครับดูให้น้องจางเห็นแล้วก็บอกว่าหมายเลขอะไรครับหมายเลข6ครับหมายเลข6ครับวงการหมายเลข6สมมุติสถานการณ์พระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารเมื่อเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์ที่นั่งถึงท่าเทียบเรือกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงต่อไปภารกิจหมายเลข9การบรรเลงดนตรีสนามถ้าพร้อมแล้วเชิญประกอบได้ครับ